ดาลงป้าไม่ให้น้องลงเหรอเดี๋ยวเมื่อยนะอุ้มลงกดคอไว้คอก่อนป้าเป็นไรคอแดงๆเป็นก่อนหน้านี้ปะไม่รู้พ่อเอาหน่อยอ่ะเพื่อนนาไม่เอาเดี๋ยวโคแตกอ่ะไม่แตกหนูให้ป้าถึงหนูจับนิ่งๆก็ร้านเดียวกันของจับหรอปิดแล้วเริ่มทยอยปิดแล้วเอาจับหรอไม่กินปลาหมึกแดงๆหรอที่มีปลาหมึกแดงมันไม่ชอบกินหรอกไม่ใช่มิลานถ่ายดูเฉยไม่กินหรอทางนี้ขวามือคือทางตรง小门要走。
买了房了，人家买了房了，是吗？然后后来再买便宜的。จะได้ 그러네.你回去人家家要年限。確かにね、名前は向こうと関係すごい。
No.